แล้วก็มีกลุ่มมวลชนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งผู้นำเนี่ยมีคนคิดว่าแล้วในเด็กคนหลังก็จะลุกคือแล้วเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเรื่องนี้เป็นไปได้ยากมากเพราะคนส่วนใหญ่ในเวลานั้นยัง